สบายดีทุกคนสบายดีบ่ค่อยสบายดี Hello everybody Today we continue our Lao lesson and we are talking about where are you from, where are you going to, and other some important phrases. Okay, here we go. เจ้ามาจากไสเจ้ามาจากไสเจ้ามาจากไสเจ้า is you มาจาก come from ไส is where เจ้ามาจากไส where do you come from ค่อยมาจากลาวค่อยมาจากลาวค่อยมาจากฝรั่งเศสค่อยมาจากอเมริกาค่อยมาจากลาว I come from Laos or you just say ค่อยมาจาก and then put the name of the country at the end ค่อยมาจากลาว or ค่อยมาจากประเทศลาวค่อยมาจากฝรั่งเศส I'm from France ค่อยมาจากอเมริกา I'm from America เจ้าเว้าภาษาอังกฤษได้บ่เจ้าเว้าภาษาอังกฤษได้บ่เจ้าเว้าภาษาอังกฤษได้บ่ Do you speak English เว้า it mean speak อังกฤษ English เจ้าเว้าภาษาอังกฤษได้บ่เจ้าโดยเจ้าโดยเจ้าโดย yes บ่ no บ่ no บ่ no ขอโทษห้องน้ำอยู่ไสขอโทษห้องน้ำอยู่ไสขอโทษห้องน้ำอยู่ไส Excuse me where is the toilet ขอโทษ excuse me ห้องน้ำis the toilet ไปซื้อไปซื้อไปซื้อ go straight เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย turn left เลี้ยวขวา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  turn right เจ้าจะไปไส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  Where are you going เจ้าจะไปไส Where are you going ค่อยไปตลาดค่อยไปตลาด I go to market ไป it mean go ตลาดตลาด is market ค่อยไปตลาด I go to market
อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่ How much is this ตกลงข้อยจะซื้อตกลงข้อยจะซื้อตกลงข้อยจะซื้อ Okay I buy แพงหลายหลุดราคาได้บ่แพงหลายหลุดราคาได้บ่แพงหลายหลุดราคาได้บ่ It's very expensive can you discount the price แพง expensive หลาย it's very หลุดราคาหลุดราคา discount the price แพงหลายหลุดราคาได้บ่ very expensive can you discount the price ข้อยเสียใจนำข้อยเสียใจนำข้อยเสียใจนำ I'm sorry ข้อยเสียใจนำ I'm sorry Thank you for paying attention to learn Lao with me. Please don't forget to click subscribe my channel so that you can learn more Lao lesson. Thank you. See you next time.